ถ้าบำเพ็ญเป็นพิเศษด้วยอวัยวะเลือดเนื้อก็ที่สละได้ก็เรียกว่าอุปบารมีถ้าโดยชีวิตเรียกว่าปรมัตถบารมีท่านก็ตรวจตราดูว่ามีอะไรอีกมีบารมีแค่10 ทัศเท่านั้นหรือตรวจตาคือมองต่อไปอีกเมื่อกี้นี้เห็นชุดหนึ่ง10 ข้อเห็นเป็นชุดเลยนะพอตรวจไปอ้อมไม่ได้มีชุดเดียวมีแค่นี้จริงแต่แบ่งเป็น3 ชุดคือต้นกลางและปลายธรรมดาขั้นอุปะและปรมัตถ์อย่างละ10รวมแล้วเป็น30 ทัศเหมือนเครื่องยนต์ที่หีบน้ำมันจากเมล็ดพืชหมุนกลับไปกลับมาเพื่อคั้นเอาเฉพาะน้ำมันคือตรวจกลับไปกลับมาอย่างนั้นแหละตรวจตาเมื่อกี้ตรวจ10 ทัศเพราะจิตละเอียดเพิ่มขึ้นบารมีเพิ่มขึ้นจิตบริสุทธิ์เข้าไปอีกไปพบแล้วว่าไม่ใช่มีแค่10มี30 ทัศมีตั้งแต่ขั้นต้นขั้นปลางกลางขั้นละเอียดนี่แหละจ้ะแล้วทั้งหมดนี้จะมารวมกันเป็นพุทธการกธรรมนี่ก็เป็นเรื่องราวของพุทธประวัติตอนที่12